เราเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้รู้เรื่องราวเหล่านี้มันจะทำให้ดูซีรีส์สนุกขึ้นในซีรีส์หลายๆคนอาจจะเห็นตอนที่ทุกคนกระโดดข้ามไอ้ไม้3แท่งอันนี้นะย้ายเข้าไปในที่ใหม่เนี่ยเขาก็จะทำการเอาถั่วแดงไปโรยเพื่อที่จะเหมือนไล่ความชั่วร้ายออกไปก่อนปัญหาคือถ้าเกิดมันมีรอยรั่วที่พื้นอะไอ้ควันเนี่ยมันก็อาจจะแบบเข้ามาในบ้านแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาตกอยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการทหารนะคะเป็นเวลานานมากไอยูกับโบกอมนะคะก็ไปที่รายการคายุงมูเดะเพื่อที่จะโปรโมทซีรีส์ When Life Gives You Tangerines นะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกาเล่าเนื้อพอดแคสต์ที่จะชวนทุกคนมาเรียนรู้ภาษาและทำความเข้าใจชีวิตผ่านเนื้อเพลงและเนื้อเรื่องไปด้วยกันนะคะทุกคนอยู่กับยีนะคะและนี่คือ EP ที่14ของเกาเล่าเนื้อพอดแคสต์ค่ะทุกคนก็คงเห็นจากหน้าปกกันแล้วนะคะว่าเนื้อเรื่องที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ก็คือซีรีส์เรื่อง When Life Gives You Tangerines นะคะมันเป็นซีรีส์ที่เรารอคอยมานานมากๆถึงมากที่สุดน่าจะผ่านมา3ปีได้แล้วตอนนั้นอ่ะมันมีข่าวมาว่า IU อ่ะจะกลับมาร่วมงานกับผู้กำกับคิมวอนซ็อกซึ่งเป็นผู้กำกับ My Mister เป็นซีรีส์ที่ชอบที่สุดในชีวิตรอคอยมานานแล้วมันก็ค่อยๆมีประกาศไลน์อัพมาเรื่อยๆว่ามีนักแสดงคนไหนบ้างซึ่งแต่ละคนที่เราเห็นก็รู้สึกว่าโหมันต้องเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วพอรู้ว่าร่วมกับนักเขียนบทอิมซังชุนนะคะผลงานก่อนหน้านี้ก็คือเรื่อง When the Camellia Blooms ถ้าใครเคยดูก็จะรู้ว่ามันเป็นซีรีส์ที่บทแบบทรงคุณค่ามากได้รางวัลอะไรมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นการรวมตัวของผู้กำกับคิมวอนซ็อกกับนักเขียนอิมซังชุนเนี่ยมันต้องเกิดผลงานที่แบบสุดยอดมากแล้วแน่ๆบวกกับนักแสดงที่เป็นแนวหน้าทั้งนั้นเลยนอกจากนั้นโปรดักชันก็จะเป็นโปรดักชันจากฝั่งของ Netflix ซึ่งเราก็จะรู้ว่า Netflix เท่ากับมันต้องยิ่งใหญ่อลังการมากแน่ๆซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะงบของซีรีส์งบการผลิตของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ 60,000 ล้านวอนคือเยอะมากๆอ่ะพอเราดูตอนนี้ปัจจุบันดูมาถึงตอนที่12จะมีทั้งหมด16ตอนดูมาจนถึงตอนนี้12ตอนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคุ้มค่าเงินนี้มากๆเพราะว่าไม่มีสักวินึงเลยที่ทิ้งเอาไว้ให้เสียประโยชน์คือทุก1วิทุกซีนมีเรื่องราวทั้งหมดมีความหมายทั้งหมดไม่ได้ใส่มาเฉยๆอะไรเข้าใจแล้วว่าทำไมมันต้องใช้งบถึงเท่านี้นะคะวันนี้ความที่เรื่อง When Life Gives You Tangerines เนี่ยมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับในอดีตซึ่งเป็นอดีตที่ไม่ไกลมากนักรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่ารุ่นพ่อแม่อะไรเงี้ยไม่ได้ไกลมากรุ่นสักปี1960เป็นต้นมานะคะมันก็เลยจะมีเรื่องราวแบ็คกราวด์ที่มีประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีใต้แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตต่างๆที่เราอยากจะเอามาพูดถึงสรุปมาเป็นหัวข้อให้นะคะว่าจะมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเราเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้รู้เรื่องราวเหล่านี้มันจะทำให้ดูซีรีส์สนุกขึ้นถ้าเรารู้แบ็คกราวด์ของประวัติศาสตร์ของเขาจริงๆแล้วเราโอเคเข้าใจในจุดนั้นมันจะทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นเข้าใจแอซุนมากขึ้นเข้าใจกึมยองมากขึ้น EP นี้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นเราก็จะหยิบพวกดีเทลต่างๆ EP 1 ถึง EP 12เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะหัวข้อแรกเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงชื่อเรื่องกันก่อนชื่อเรื่องของเรื่องเนี้ย When Life Gives You Tangerines ชื่อเรื่องออริจินอลภาษาเกาหลีก็คือพกซักโซกัสสุดะอ่านออกเสียงยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นภาษากลางไม่ได้เป็นภาษาเกาหลีกลางนะคะมันเป็นภาษาเกาหลีสำเนียงเชจูหรือว่าเซตติ้งของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองพกซักโซกัสสุดะเนี่ยแปลเป็นภาษากลางมันจะแปลว่าซูโกมันชอสมิตะทำงานหนักมากเลยนะเป็นการแสดงความขอบคุณความเห็นใจแต่ตรงๆเป็นภาษาไทยเราไม่ได้มีคำแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นการพูดเหมือนหลังจากทำงานเขาก็จะขอบคุณกันเหมือนแบบขอบคุณนะวันนี้ที่ทำงานหนักในบริบทของซีรีส์เรื่องนี้มันอาจจะหมายถึงว่าขอบคุณนะที่ใช้ชีวิตมาอย่างดีลำบากมากเลยนะกับการใช้ชีวิตมาตอนเนี้ยส่วนชื่อเรื่องภาษาอังกฤษมันมาจากสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า when life gives you lemon made lemonade เลมอนในที่เนี่ยมันหมายถึงแบบความลำบากในชีวิตเป็นความหมายด้านลบชีวิตมันให้เลมอนเรามาเราก็เอาเลมอนนั้นมันทำน้ำมะนาวซะมันเป็นเหมือนกับการพูดว่าถ้าชีวิตมันทำให้เราลำบากหรือว่ามันมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราเราก็เอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นประสบการณ์นะเรื่องไม่ดีเราก็อาจจะเอามาพลิกผันให้มันกลายเป็นโอกาสได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะไรเงี้ยประมาณนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าเลมอนเป็นแทนเจอรีนซึ่งแทนเจอรีนมันก็คือส้มใช่ไหมคะทำไมต้องเปลี่ยนเป็นส้มเพราะว่าส้มเป็นผลไม้ประจำเกาะเชจูในเกาะเชจูส้มมันจะอร่อยมากเพราะว่าถ้าไปอ่านมาคือเขาบอกว่าดินที่เชจูปลูกส้มแล้วอร่อยมันหวานหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินส้มฮาลาบงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือในเกาะเชจูเขาก็จะผลิตส้มเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆของเกาะอะไรเงี้ยแบบว่ามีการส่งออกส้มเยอะมากนะคะโอเคทำให้เรื่องมันเกี่ยวกับเซตติ้งเกี่ยวกับ
เกาะเชจูอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนจากเลมอนเป็นแทนเจอรีนซึ่งแบบน่ารักมากอันนี้ชอบชื่อเรื่องมากเลยนะคะชื่อภาษาเกาหลีก็ชอบแหละชื่อภาษาอังกฤษคือน่ารักมากส่วนชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานใช่ไหมคะก็น่ารักเหมือนกันข้อที่2นะคะก็คือเกาะเชจูทำไมซีรีส์เรื่องนี้นะคะถึงให้ตัวละครเนี่ยมีชีวิตอยู่ในเกาะเชจูพูดถึงเกาะเชจูกันก่อนก็จะเห็นว่าเกาะเชจูอ่ะมันอยู่ข้างใต้ที่สุดของประเทศเลยอ่ะแล้วออกมาจากตัวแผ่นดินใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะต้องนั่งเครื่องหรือว่านั่งเรือไปเท่านั้นการจะเดินทางจากเกาะเชจูมาที่แผ่นดินใหญ่จะมีเกิดความยากลำบากมากกว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่อยู่แล้วอะยิ่งโดยเฉพาะว่าถ้ามันเป็นยุคสมัยก่อนยุคสมัยอาม่าเรายุคสมัยคุณย่าคุณตาคุณยายเราอะไรเงี้ยบางคนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เคยมีโอกาสที่จะได้เดินทางออกมาจากเกาะนี้ด้วยซ้ำเราก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเหมือน exaggerate อยากจะขยายอยากจะเน้นความลำบากของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะการที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีความฝันที่อยากออกจากเกาะเชจูไปที่แผ่นดินใหญ่อ่ะมันต้องเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหนบวกกับเกาะเชจูอ่ะด้วยความที่เกาะเชจูเขาแยกออกมาจากตัวแผ่นดินใหญ่ประมาณนึงเนาะเขาก็จะมีวัฒนธรรมมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างต่างออกไปจากเกาหลีใต้แผ่นดินใหญ่อยู่มากนะคะเพราะฉะนั้นโอเคมันอาจจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดความน่าสนใจมากขึ้นมีเรื่องให้เล่ามากขึ้นว่าประวัติศาสตร์ณเกาะที่มันอยู่ห่างมาจากแผ่นดินใหญ่อะมันมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเกาะเชจูอะมันมีเอกลักษณ์อะไรบ้างนะคะเราจะพูดถึงภาษาเจจูกันก่อนเมื่อกี้พูดถึงชื่อเรื่องพกซักโซกัสสุดะใช่ไหมที่เป็นภาษาเกาหลีสำเนียงเจจูแต่จริงๆแล้วอะเราสามารถเรียกมันว่าภาษาเจจูเลยก็ได้มันค่อนข้างแตกต่างจากภาษาเกาหลีกลางมากๆบางทีคำอ่ะมันต่างกันไปเลยฟังไม่ออกเลยด้วยความที่ภาษาเนี่ยมันยากแล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันต่างจากภาษาเกาหลีกลางมากๆอ่ะเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาในยุคเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ภาษาเชจูกันแล้วนะคะในปี 2011 เป็นต้นมาเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นภาษาเสี่ยงสาบสูญไปแล้วนะคะเพราะปัจจุบันอ่ะมีคนใช้อยู่ไม่ถึงหมื่นคนแบบ 5,000 ถึง 10,000 คนอะไรเงี้ยน้อยมากๆแล้วเขาก็เลยรักษาไว้ว่าเป็นภาษาที่มันเสี่ยงที่จะสูญหายแล้วนะคะต่อมานะคะหัวข้อ 2.2 แม่ของแอซุนนะคะคือแฮนยอใช่ไหมแฮนยอเนี่ยแปลตรงตัวนะคะว่าผู้หญิงแห่งทะเลแฮเนี่ยแปลว่าทะเลส่วนยอเนี่ยแปลว่าผู้หญิงแฮนยอเนี่ยจะทำการดำน้ำดำทะเลลงไปเนี่ยด้วยวิธีฟรีไดรวิ่งคือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรช่วยเลยมีแค่ร่างกายแล้วก็มีดหรือว่าอะไรที่พยายามจะลงไปแงะหอยเนี่ยแล้วก็มีเหมือนเป็นลูกบอลผูกเอาไว้เพื่อบอกตำแหน่งว่าดำลงไปตรงไหนถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้มีคนไปช่วยได้นะคะปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาแฮนยอเนี่ยถูกจดขึ้นทะเบียนนะคะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เรียกได้ว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างทรงคุณค่าประมาณนึงซึ่งในปัจจุบันอ่ะมันก็อาจจะหายากแล้วเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีการเทรนเด็กใหม่แล้วมันว่ามันค่อนข้างอันตรายนะเขาก็ยังพยายามที่จะรักษามันเอาไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศเขาการที่แฮนยอลงไปเก็บหอยเนี่ยมันเป็นวิธีที่ทำร้ายธรรมชาติน้อยที่สุดแล้วเก็บมาปริมาณที่ไม่เยอะถ้าเทียบกับการที่แบบว่าใช้เรือหรือแหเก็บขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะทำลายธรรมชาติมากกว่าถูกไหมแต่ว่าแฮนยอเนี่ยทำไมถึงมีแต่ผู้หญิงนะคะอันนี้เราไปหามาว่าทำไมแฮนยอมันไม่มีผู้ชายไม่มีแฮนนำหรอข้อสันนิษฐานประมาณว่าเขาบอกว่า1คือเริ่มมีผู้หญิงมาทำเนี่ยหลังช่วงสงครามเกาหลีจบลงช่วงที่สงครามเกาหลีจบลงอะผู้ชายก็ตายไปค่อนข้างเยอะทำให้ผู้หญิงอะก็อาจจะต้องเสียสามีเสียพ่อแม่ไปทำให้ต้องเลี้ยงชีพตัวเองอะผู้หญิงก็เลยทำหน้าที่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงบ้านของตัวเองนะคะเหมือนกับที่แม่แอซุนทำเท่าที่เราเห็นคือแม่แอซุนก็น่าจะเสียพ่อเสียแม่ไปจากสงครามหรือว่ายังไงแล้วก็มีมาเสียสามีพ่อแม่แอซุนก็เลยเลือกที่จะโอเคเป็นแฮนยอเพื่อที่จะเลี้ยงแอซุนนะคะหรือข้อที่2เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีไขมันใต้ผิวหนังมากกว่าผู้ชายทำให้การควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้อุ่นได้นานกว่าเขาว่ากันว่านะโรคที่มากับอาชีพแฮนยอเนี่ยมันคืออะไรนะคะในซีรีส์เราก็จะเห็นว่าแฮนยอต้องดำน้ำแบบ 5-7 ชั่วโมงดำน้ำไม่ได้แค่แบบพื้นๆนะเพราะว่าหอยยิ่งจะเจอพวกหอยเป๋าฮื้อมันต้องยิ่งลงไปลึกมากๆแล้วการที่ลงไปลึกขนาดนั้นแน่นอนว่าร่างกายมนุษย์คนเรามันไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้อยู่ในน้ำนานขนาดนั้นอยู่แล้วมันก็จะทำให้เกิดโรคอะไรมากมายนะคะอย่างที่แม่แอซุนเป็นในซับภาษาเกาหลีในซีรีส์นะเขาพูดว่าซุมยองหรือในซับภาษาไทยเขาแปลว่าโรคปอดทีนี้เราก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันคือโรคอะไรวะก็เลยลองไปหาดูนะคะว่ามันเป็นโรคอะไรมันเรียกว่า decompression sickness หรือว่า
โรคน้ำหนีบเป็นโรคที่เกิดขึ้นในหมู่คนที่ชอบดำน้ำแบบฟรีไดวิ่งเวลาดำลงไปใต้น้ำลึกมากๆมันทำให้ความกดอากาศมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในร่างกายของเราใช่ไหมคะมันทำให้เหมือนมีฟองก๊าซอะไรบางอย่างเข้าไปอุดตันในกระแสเลือดแล้วทำให้เราแบบหายใจไม่ออกหรือว่าเกิดการเวียนหัวหายใจเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วหรือบางทีถ้าเกิดแบบรักษาไม่ทันมันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ซึ่งในปัจจุบันโอเคมันมีการรักษาแล้วเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ทำกิจกรรมดำน้ำอะไรอย่างนี้แล้วเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็ไปรักษาได้ทันท่วงทีใช่ไหมแต่ว่าในกรณีของแม่ซุนอย่างเงี้ยในสมัยก่อนมันไม่มีหรอกแม่ซุนก็เห็นว่าช่วงแรกๆเขาก็มีเหมือนสูบบุหรี่ที่แอซุนเอาน้ำมาราดบุหรี่แล้วการที่แม่ซุนก็ขึ้นจากทะเลมาเป็นคนสุดท้ายด้วยเพื่อที่จะอยากหาเงินมาเลี้ยงลูกอยากจะสนับสนุนความฝันของลูกทำให้แม่ซุนก็เลยต้องตายจากการเป็นโรคปอดหรือว่าในความเข้าใจเราน่าจะเป็นโรคน้ำหนีบเนี่ยแหละมันก็ไม่ได้มีแค่ในเกาะเชจูนะช่วงจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆทะเลอะไรเงี้ยปูซานอะไรเงี้ยก็มีแฮนยอเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่โด่งดังเนี่ยก็ต้องเป็นแฮนยอจากเกาะเชจูเนาะในปัจจุบันคือแฮนยอไม่ใช่ว่าจะดำก็ดำได้เลยนะมันน่าจะต้องมีเหมือนเทศบาลหรืออะไรมาคอยควบคุมแล้วอย่างในซีรีส์เรื่อง Welcome Sunbury ก็จะเห็นว่ามันมีคนที่เขาคอยควบคุมอยู่นะคะไม่ใช่แบบจะดำก็ดำลงไปได้เลยเนาะเพราะว่าอันตรายมากนะคะเชจูไม่มีสิ่งที่เชจูมีเยอะก่อนสิ่งที่เชจูมีเยอะเขาบอกว่ามีหินสายลมแล้วก็ผู้หญิงเชจูเป็นเกาะที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมคะแบบปุ๊บมันก็ไหลออกมาเป็นเกาะแบบนี้นะมันก็เลยจะมีเป็นเหมือนก้อนหินสีดำให้เราเห็นเนาะแล้วลมก็จะแรงมากๆเพราะว่ามันก็เป็นเกาะทุกรอบด้านเป็นทะเลแล้วก็ผู้หญิงอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าแพนยออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่สิ่งที่เกาะเชจูไม่มี3อย่างนะคะก็คือขโมยขอทานแล้วก็ประตูรั้วบ้านนะคะคอจีทูตุกแทมุนที่เขายกขึ้นมาว่าทำไมเชจูถึงมี3อย่างเนี้ยเพราะว่าอยากจะพูดถึงนิสัยของคนเชจูว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะไม่มีขโมยเพราะว่าคนก็คือเหมือนมีความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่มีขอทานเพราะว่าทุกคนก็คือช่วยเหลือกันถ้าแบบเป็นขอทานก็อาจจะทำให้คนที่ไม่มีกินก็อาจจะทำให้ต้องมาลักขโมยถูกไหมคะแต่ว่าคนในเกาะเชจูคือช่วยเหลือกันจนมันไม่มีทั้งขอทานและไม่มีขโมยส่วนอันถัดไปก็คือแทมุนหรือว่าประตูรั้วบ้านอย่างที่บอกว่ามันมีลมพัดแรงใช่ไหมอย่างในซีรีส์ที่เราเห็นคือพายุอะไรเงี้ยเข้าการที่ถ้าจะมีประตูรั้วบ้านใหญ่ๆที่กั้นบ้านมันอาจจะทำให้ประตูมันล้มแล้วเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีเป็นประตูรั้วใหญ่ๆแบบนั้นเลยแต่สิ่งที่เจจูมีนะคะก็คือประตูแบบนี้ถ้าทุกคนเห็นในรูปในซีรีส์หลายๆคนอาจจะเห็นตอนที่ทุกคนกระโดดข้ามไม้3แท่งอันนี้นะแบบไม้3แท่งมันมากองวางเป็น3แท่งแล้วก็มากองกันอยู่แล้วทุกคนก็ต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหมตอนที่เราดูเราก็งงว่าทำไมต้องวางไม้แบบนี้นะเดี๋ยวเด็กก็ล้มหรอกกลัวเด็กสะดุดล้มแต่ว่าจริงๆแล้วนั่นแหละก็คือประตูรั้วบ้านของบ้านพื้นถิ่นของเกาะเชจูนั่นเองนะคะสิ่งนี้เขาเรียกว่าชองนันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่คือเป็นไม้3แท่งแบบเนี้ยแล้วก็เสียบกั้นอยู่มันไม่ได้มีความ privacy อะไรใดๆเลยคือเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะทำมาเพื่อกั้นคนเข้ามาในบ้านหรอกแต่เขาทำมาเพื่อกั้นสัตว์อย่างเช่นวัวหรือว่าม้าไม่ให้เข้ามาในบ้านนะคะแต่ว่าคนเนี่ยเขาไม่ได้กั้นเนาะอย่างที่บอกว่าคนเชจูมันก็แบบมีความซื่อสัตย์ก็คงไม่เข้ามาขโมยของในบ้านกันหรอกแต่ว่าความพิเศษของไม้3แท่งหรือชองนันอันเนี้ยมันสามารถบอกสถานะของเจ้าของบ้านได้สถานะในที่นี้หมายถึงว่าอยู่หรือไม่อยู่บ้านอย่างเช่นที่เราเห็นในซีรีส์เขาวางแบบถอดทั้ง3แท่งออกมาจากตัวที่เสียบเนี่ยมันเป็นการบอกว่าเนี่ยคือมีคนอยู่บ้านนะมีคนอยู่บ้านอยู่เข้ามาได้นะจ๊ะพร้อมรับแขกแต่ว่าถ้าเกิดมันเสียบทั้งหมด3แท่งฟึบแบบนี้กันแปลว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็จะไม่กลับมานานด้วยหลายๆคนก็อาจจะโอเคช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านนี้นะคะหรืออีกความหมายนึงคือถ้าเสียบ2ไม้ก็แปลว่าอาจจะกลับมาตอนเย็นแต่ว่าถ้าเสียบไม้เดียวอาจจะแปลว่าเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงเป็นความพิเศษของเกาะเชจูอันนึงตอนที่เราเห็นแล้วก็มีความสงสัยมากว่ามันคืออะไรพอรู้แล้วก็แบบหัวข้อที่ 2.4 ยังไม่จบกับเกาะเชจูนะตระกูลบูแซ่บูนั่นเองแซ่บูที่มีต้นตระกูลมาจากเกาะเชจูเป็นแซ่ที่เกิดใครใช้นามสกุลบูก็จะรู้เลยว่ามีรากฐานมาจากเกาะเชจูแน่ๆคือเป็นคนเชจูแน่ๆอย่างในซีรีส์ใช่ไหมก็จะเห็นบูซังกิลหรือว่าคุณลุงฮักคุณลุงที่ชอบสะบัดตลอดเวลาคนที่เกือบได้แต่งงานกับแอซุนนะคะคุณลุงคนนี้นามสกุลบูแล้วเขาก็เหมือนแบบเป็นคนใหญ่คนโตในเกาะอะไรเงี้ยเพราะว่านามสกุลบูเนี่ยเป็นนามสกุลที่บรรพบุรุษออริจินัลมาจากเกาะเชจูมีเชื้อสายเลือดมาจากเกาะเชจูแน่ๆแบบเป็นคนที่เหมาะกับเกาะเชจูสุดๆสมควรที่จะเลือกให้เป็นผู้นำของเกาะนี้อะไรอย่างนี้อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมตระกูลบูถึงได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากชาวเกาะ
ทุกคนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นตระกูลที่มีรากฐานมาจากเกาะนี้แน่ๆนะคะคนในเกาะเชจูปัจจุบันมีประมาณ 670,000 คนที่ใช้นามสกุลบูประมาณ 1,200 คนมันเป็นนามสกุลที่ไม่ได้คุ้นปากขนาดนั้นนามสกุลคนเกาหลีที่เราได้ยินบ่อยๆมันก็จะมีคิมอีพักเชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมภูเนี่ยถ้าเกิดใครรู้ปุ๊บพูดปุ๊บรู้เลยว่ามาจากเกาะเชจูเช่นน้องปูซึงกวานจาก17อะไรเงี้ยนะคะก็คือ original from เชจูนะอีกอย่างคำว่าภูเนี่ยมันมีความหมายได้ว่าแบบเป็นรองหัวหน้ารองหัวหน้าหมู่บ้านอย่างในซีรีส์ที่เห็นเราก็เห็นแอซุนเกลียดคำว่าบูมากๆตัวเองเกลียดการต้องเป็นรองอ่ะอยากเป็นหัวหน้าห้องอยากได้รางวัลชนะเลิศอะไรเงี้ยแต่ว่าถูกได้เป็นบูตลอดเลยก็เลยเหมือนมีการเล่นคำเกี่ยวกับว่าหมั่นไส้กับตระกูลบูนี้นะคะต่อมานะคะหัวข้อสุดท้ายเกี่ยวกับเกาะเชจูแหละเรื่องเกี่ยวกับคนทรงณเกาะเชจูนั่นเองก็คือคุณย่าของกวานชิกใช่ไหมที่เราเห็นกันว่าเฮ้ยทำไมคนในเกาะดูเชื่อคุณย่าอย่างที่บอกเกาะเชจูด้วยความที่มันเป็นเกาะที่มันแยกตัวออกมาจากแผ่นดินใหญ่คนในเกาะที่เขาบางคนไม่เคยออกจากนอกเกาะเลยอย่างคนแก่ผู้ใหญ่ที่เขาไม่เคยออกมาจากในเกาะพอมันอยู่อย่างนั้นอยู่รวมกันนานๆแน่นอนว่ามันก็จะเกิดความเชื่ออะไรบางอย่างที่เขาทำร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะอย่างเรื่องของคนทรงหรือว่าหมอผีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเทพทางธรรมชาติเนี่ยในเกาะเชจูเขาก็เลยเหมือนเชื่อกันมากๆด้วยความที่คนทรงเกาหลีมันก็มีรากฐานมาจากการเกี่ยวกับการไหว้วานธรรมชาติอย่างธรรมชาติในเจจูมันก็จะมีความยิ่งใหญ่มากอย่างเช่นทะเลเพราะว่าทุกรอบด้านของเกาะมันคือทะเลภูเขาฮันลาซานที่เป็นภูเขาที่อยู่ตรงกลางของเกาะที่เป็นภูเขาไฟที่ทำให้เกิดเกาะเชจูเนี่ยมันก็ต้องมีเทพที่ยิ่งใหญ่มันก็เลยจะมีคนเกาะเชจูเขาก็เลยจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพอะไรอย่างนี้มากๆเนาะเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยปี2015เขาบอกว่ามีสำนักหมอผีอยู่ประมาณ449สำนักในเกาะแล้วก็ประชากรเชจูทั้งหมดเนี่ย3,000 คน1ใน 3,000 คนต้องมีคนเป็นหมอผีมันก็ฟังดูมีปริมาณที่เยอะอยู่คำว่าหมอผีในภาษาเกาหลีคนทรงเนี่ยเขาจะเรียกว่ามูดังใช่ไหมแต่ว่าภาษาเชจูเขาจะเรียกว่าชิมบังคำเรียกเกาะเชจูมันค่อนข้างมีความเขาเรียกว่าดูมีความขลังถ้าเกิดพูดถึงพิธีไหว้พิธีไล่ผีกุฏต่างๆของเกาหลีเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงพิธีไหว้ของฝั่งเชจูเพราะว่าจะมีความยิ่งใหญ่โอ้โหไหว้กันยิ่งใหญ่มีคนเต้นมีหมอผีก็แบบรำดาบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้คือภาพลักษณ์ของคนทรงทางเกาะเชจูมันจะมีความแบบความขลังอะไรบางอย่างหัวข้อใหญ่ถัดมานะคะเมื่อกี้เราพูดกันถึงคนทรงแล้วใช่ไหมในหัวข้อถัดมาเนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับความเชื่อวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆความเชื่อในที่นี้ถ้าภาษาเกาหลีคือมีชินหรือว่าความเชื่อที่มันไม่ได้มีหลักทางวิทยาศาสตร์อะไรมารับรองนะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่คนเขาพูดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแบบปากต่อปากแล้วคนก็ยังเชื่อกันอยู่นะคะอย่างของไทยก็ถ้าจิ้งจกร้องทักก่อนออกจากบ้านอาจจะแบบมีเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้เรามาพูดถึงความเชื่อต่างเนี้ยของเกาหลีกันดีกว่าว่าที่ในซีรีส์เรามองเห็นมันมีอะไรบ้างมันก็จะแบบบางอันก็จะเป็นฉากที่เขาเน้นหรือว่าบางฉากก็แค่ผ่านไปผ่านมาไวๆนะเดี๋ยวมาพูดกันถึง3-4ข้อเนี่ยอย่างอันแรกนะคะถั่วแดงเราก็จะเห็นคุณย่าของกวานชิก็จะคอยโรยถั่วแดงใส่แอซุนใช่ไหมก่อนอันนี้ก็ปาใส่แม่แอซุนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาปาเพื่อที่จะป้องกันวิญญาณร้ายหรือว่าปีศาจอย่างเช่นคุณย่าก็พยายามที่จะมาไล่ผีจากแม่แอซุนเพื่อให้แบบหายป่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเขาก็คือป่วยแหละแต่ว่าโอเคคุณย่าเขาก็เป็นคนทรงเขาก็มีความเชื่อว่าต้องแบบไล่ปีศาจออกไปทีเนี้ยพอแอซุนแต่งเข้ามาในบ้านของมาเป็นสะใภ้เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันมีแม่แอซุนติดแอซุนมาเขาก็พยายามแบบที่จะปาถั่วแดงใส่แอซุนเพื่อไล่ผีอะไรเงี้ยทำไมถึงต้องใช้ถั่วแดงนะคือเขามีความเชื่อกันว่าถั่วแดงมันมีสีแดงใช่ไหมแล้วผีกลัวผีไม่ชอบก็เลยใช้วิธีปาถั่วแดงเกลือด้วยนะหรือความเชื่ออย่างเช่นการย้ายบ้านเวลาคนเกาหลีย้ายบ้านไปที่ใหม่ย้ายเข้าไปในที่ใหม่เนี่ยเขาก็จะทำการเอาถั่วแดงไปโรยก่อนเพื่อที่จะเหมือนไล่ความชั่วร้ายออกไปก่อนที่จะย้ายเข้าไปต่อมาช้อนเงินเราก็จะเห็นเขาพูดกันว่าแบบแอซุนแต่งเข้ามาในบ้านไม่มีช้อนเงินสักคันเข้ามาเลยอะไรอย่างนี้ช้อนเงินเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความอายุยืนนะไปหามาแล้วมันก็เป็นของที่เอาไว้แลกเปลี่ยนกันตอนแต่งงานของขวัญแต่งงานหรือว่าของขวัญตอนคลอดลูกหรืออีกอย่างเกี่ยวกับช้อนของเกาหลีเขาจะมีคำเรียกช้อนทองเด็กช้อนเด็กที่คาบช้อนทั้งเงินช้อนทองมาเกิดพวกที่คาบช้อนทองมาเกิดมันก็จะหมายถึงพวกเด็กรวยเด็กบ้านรวยมากแบบเกิดมามีทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้พ่อแม่เป็นตระกูลใหญ่เป็นแชร์บออะไรอย่างเงี้ยถ้าช้อนดิน
คาบช้อนดินมาเกิดกัดก้อนเกลือมาเกิดนะคะก็คือเด็กที่โอเคเกิดมาในบ้านที่ยากจนประมาณนึงต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการสอบซูนึงรู้ใช่ไหมคะว่าการสอบซูนึงก็คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของคนเกาหลีเด็กม.6 ทุกคนจะต้องสอบก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนาะเป็นข้อสอบกำหนดอนาคตของเด็กคนหนึ่งเลยว่าจะได้เข้ามหาลัยไหนทีเนี้ยเวลาสอบอ่ะเขาก็จะมีความเชื่ออะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้สอบติดใช่ไหมเขาก็จะมีความเชื่อว่าให้กินอะไรเหนียวๆอย่างเช่นพวกต๊อกก็คือแป้งข้าวเหนียวหรือต๊อกบกกีที่เราเห็นอะแต่ว่าเป็นแบบต๊อกเค้กข้าวอะไรเงี้ยมันก็จะเหนียวหรือตังเมอะไรเงี้ยที่มันมีลักษณะเหนียวเพื่อที่จะให้สอบติดเพราะว่าคำว่าสอบติดเกาหลีอะเขาก็ใช้คำว่าสอบติดเหมือนกันคือพุทธตะพุทธตะคือติดอะสอบติด แต่ว่าห้ามกินสาหร่ายเพราะว่าสาหร่ายมันลื่นแล้วมันอาจจะพลาดล้มให้กินต๊อกแต่ห้ามกินสาหร่ายแล้วทำไมไอความเชื่อเกี่ยวกับซูนึงเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะมันก็จะมีฉากที่ตอนอึนมยองลูกชายของแอซุนอะไปแงะตัวอักษรจากรถของคุณครูที่โรงเรียนใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าโอเคไอตัวอักษรเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่กึมยองพี่สาวของอึนมยองเนี่ย1ตัวก็คือตัว S นั่นเองนะคะตัว S เนี่ยเขาว่ากันว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีความเชื่อที่ว่าถ้าเอาตัว S จากรถรุ่นโซนาต้า3ของยี่ห้อฮุนไดหรือฮยอนแดเนี่ยพกไว้อะจะทำให้สอบมอโซติดมอโซก็คือถือว่าเป็นมอเบอร์1ของประเทศเกาหลีอะถ้ามีตัว S จากไอโซนาต้าเนี่ยจะทำให้สอบติดก็เลยเดากันว่าอึนมยองเนี่ยน่าจะไปแงะมาให้พี่สาวนะคะแต่ว่าที่งัดมาให้ไม่ใช่รถของครูนะแต่ว่าเป็นรถของคุณลุงพักชีนะคะเพราะมันมีซีนหนึ่งที่ถ่ายไปที่รถลุงแล้วแบบตัว S มันหายไปแล้วก็มันคือรุ่นโซนาต้าแล้วก็เป็นเลขโรมัน3ใช่ไหมไอ้3เนี้ยจริงๆเขาก็จะแงะมาด้วยนะไอ้3เนี้ยมันหมายถึง300คะแนนของข้อสอบซูนึงเนาะซูนึงมันเต็ม300อะไรเงี้ยก็เป็นแงะ S กับ3มาว่าสอบให้ได้300เพื่อเข้ามอโซเลยนะอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องราวสนุกๆนะคะของความเชื่อหัวข้อใหญ่ถัดมานะคะเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเราก็จะเห็นเลยว่าในซีรีส์มันก็จะมีการตัดสลับไปมาระหว่างปัจจุบันอดีตใช่ไหมเขาก็จะพยายามจะผูกไทม์ไลน์ของครอบครัวของแอซุนไปพร้อมกับการเมืองของเกาหลีหรือว่าสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆของประเทศณตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงการเมืองนะแต่ละยุคพูดถึงประธานาธิบดีแต่ละคนตั้งแต่ช่วงที่แบบแอซุนยังเป็นเด็กจนมาถึงแอซุนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ส่งลูกสาวลูกชายเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะคะตอนนั้นช่วงที่แอซุนยังเป็นเด็กเกาหลีใต้เพิ่งพ้นจากสงครามเกาหลีใช่ไหมคะเพิ่งพ้นมาได้ประมาณ10 ปีอะไรอย่างนี้มันก็เกิดการรัฐประหารขึ้นมีนายพลคนหนึ่งชื่อว่าพักจองฮีหรือว่าคนไทยอาจจะรู้จักว่าปักจุงฮีนะคะพักจองฮีเนี่ยเขาก็ไปทำการรัฐประหารทำให้เกาหลีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาตกอยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการทหารนะคะเป็นเวลานานมากเพราะว่าพักจองฮีก็ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ถึงตั้งแต่ปี1963จนถึง1979นะคะเป็นเวลา10กว่าปี16 ปีนะแล้วช่วงเวลาเนี้ยมันนานใช่ไหมคะ10 กว่าปีเนี้ยพักจองฮีพอเขาขึ้นมาเป็นผู้นำเขาก็เหมือนอยากที่จะแบบรีบผลักดันให้ประเทศเกาหลีใต้มันเจริญเพื่อที่จะเอาชนะเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเกาหลีใต้ก็โอเคมีค่า GDP อะไรที่มันต่ำมากๆทำหลายอย่างมากๆเพื่อที่จะจัดระเบียบสังคมดันให้ประเทศเกาหลีใต้มีความเจริญขึ้นได้เงินสนับสนุนจากอเมริกามาก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่มันไวที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อันนี้พูดในจากข้อมูลจริงๆก็คือตอนนั้นเกาหลีมันก็เจริญเร็วขึ้นจริงๆนะแม้ว่ามันจะอยู่ภายใต้ระบอบรัฐบาลเผด็จการทหารนะคะแต่ว่ามันก็จะมีการแบบบังคับอะไรมากมายอย่างในซีรีส์เราก็จะเห็นช่วงแรกๆเลยที่เป็นซีนตลาดเปิดตัวแอซุนกับกวนชิโตเป็นไอยูกับพักโบกอมแล้วก็จะมีการแบบยกเลิกการใส่กระโปรงยาวหรือว่าชุดแบบชุดฮันบกที่เราเห็นกันอะไรเงี้ยให้มาใส่เป็นชุดที่มันสะดวกสบายมากขึ้นชุดที่มันเคลื่อนตัวได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือว่าเขาพยายามที่จะจับสายลับเกาหลีเหนือว่าตอนนั้นนายพลจองฮีเขาก็อยากที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์มากๆพยายามที่จะจับสายลับเกาหลีเหนือออกไปให้หมดเพราะว่าตอนนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าโอเคมีสายลับเกาหลีเหนือมาสร้างความวุ่นวายในเกาหลีใต้เหมือนกันอย่างฉากบนเรือที่ตอนที่ควอนชิกับแอซุนหนีออกจากบ้านไปใช่ไหมแล้วไอ้กัปตันเรือก็เหมือนบอกว่าเนี่ยถ้ามีบัตรประชาชนแปลว่าแกเป็นสายลับเกาหลีเหนือนะหรือว่าฉากที่สถานีตำรวจพยายามที่จะเค้นว่าแกเป็นแบบสายลับเกาหลีเหนือหรือเปล่าว่าอย่างขบวนการเซมาอึนอุนดงหรือว่าขบวนการหมู่บ้านใหม่มันคือขบวนการที่เกิดจากตอนสมัยของพักจองฮีนั่นแหละเป็นแผนการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทนะคะเขาก็จะเหมือนมีการเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆไปให้แบบหมู่บ้านที่อยู่ในชนบทแล้วก็ดูซิว่าคนในหมู่บ้านจะจัดการยังไงจะมีการแบบจัดการให้ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นทำงานสร้างอะไรขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเอามาให้อะไรเงี้ยอันนี้มันมีซีนที่
ที่แอซุนแบบตะโกนพูดกับทะเลแชร์บอลมันก็เกิดขึ้นตอนรัฐบาลพักจองฮีนี่แหละเพราะตอนนั้นเกาหลีเขาได้เงินสนับสนุนมาจากอเมริกาใช่ไหมเขาก็เลยแทนที่จะเอาเงินนี้ไปแจกจ่ายให้กับทุกคนเท่าๆกันพักจองฮีก็คิดว่าเอาไปสนับสนุนให้กับคนบางกลุ่มที่เขาเหมือนมีทุนอยู่แล้วก็สามารถที่จะแบบพัฒนาตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือแก๊งแชร์บอลทั้งหลายนั่นแหละแบบซัมซุงฮุนได LG ลอตเต้อะไรในปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าในอดีตมันก็จะมีเยอะกว่านั้นแล้วมันก็หายไปบ้างแล้วโอเคอันนี้คร่าวๆของนายพลพักจองฮีนะมันก็จะมีตอนที่เลือกตั้งหัวหน้าหมู่บ้านอะไรสักอย่างแล้วคุณลุงภูซังกินเนี่ยคุณลุงฮักชี่เนี่ยเขาก็เหมือนโอเคไม่มีใครลงเลือกตั้งนะเพราะว่าตัวเองเป็นคนเลือกตั้งคนเดียวก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยถัดไปทันทีเพราะว่าไม่มีใครมาชิงตำแหน่งอะไรกับเขานะคะตอนนั้นฉากเนี้ยมันก็เอาขึ้นมาพร้อมกับฉากของการเมืองที่เขาเอาขึ้นมาในทีวีเทียบกับฉากการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือตอนที่พักจองฮีเขาน่าจะเป็นสมัยที่4ที่5ของเขาแล้วคือทำการแก้รัฐธรรมนูญไปเรื่อยๆคือทำการรัฐประหารตัวเองไปเรื่อยๆแบบจากตอนแรกที่บอกว่าสามารถเป็นประธานาธิบดีได้แค่2สมัยนะแต่ทีเนี้ยพอมันจะจบแล้วเขาก็แบบแก้รัฐธรรมนูญรัฐประหารตัวเองแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญใหม่ว่าคือมันเป็นได้เพิ่มอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครมาชิงตำแหน่งอะไรกับเขาเพราะว่ามันมีแค่เขาคนเดียวที่สามารถทำได้แบบมีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อให้ตัวเองได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จบชีวิตนะคะจากการที่โดนหัวหน้า KCIA ที่เป็นคนสนิทของเขาเนี่ยยิงอันนี้ก็เป็นจุดจบของพรรคจองฮีนะคะมันก็จะมีช่วงนึงแป๊บนึงมันไม่ถึงปีมีคนขึ้นมาแบบรักษาตำแหน่งน่าจะเป็นนายกแล้วตอนนั้นเลยแป๊บนึงเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยก็ถูกรัฐประหารนี่แหละอีกแล้วนะคะโดยคนที่ชื่อว่าชอนดูฮวันเนี่ยก็คือเป็นทหารพอได้โอกาสสบโอกาสปุ๊บก็รัฐประหารขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเหตุการณ์แบบควางจูอัพไรซิ่งหรือว่าสังหารหมู่ควางจูที่แบบว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วก็มีการแบบประท้วง1987ที่มอยอนเซอะไรเงี้ยคือมันทำให้ตอนนั้นนักศึกษาก็แบบออกมาประท้วงเยอะมากแล้วมีคนตายมันก็ยิ่งทำให้คนออกมาแบบฮึกเหิมมากสุดท้ายแล้วเขาก็ลงจากตำแหน่งไปนะคะเพราะว่ามันทนกระแสไม่ไหวตอนนั้นคนเกาหลีก็คือออกมาเยอะมากเพราะว่ามันมีคนตายแล้วเขาก็เห็นกันว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลทหารแต่ในยุคของชอนดูฮวานมันก็จะมีเรื่องของโอลิมปิก1988นะคะรีพาย1988หลายคนที่ดูเป็น Life is Tangerines ก็น่าจะเป็นคนที่แบบชอบดูรีพาย1988ด้วยแล้วเราก็เห็นว่ามันมีแบ็คกราวด์อะไรของซีรีส์ที่มันค่อนข้างคล้ายกันเพราะว่าแน่นอนว่าเซตติ้งช่วงเวลามันก็คือคล้ายกันมันก็จะมีแบบเรื่องที่เขาเอามาเล่าเหมือนกันอย่างโอลิมปิก1988เนี่ยมันก็จะมีซีนอย่างตอนที่เขาพยายามที่จะสร้างภาพสื่อไปให้ต่างชาติดูว่าเกาหลีมันเจริญขึ้นแล้วนะเกาหลีไม่ได้จนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะกล้องจะผ่านตรงไหนที่มีคบเพลิงวิ่งเขาก็จะแบบไปเคลียร์ที่ตรงนั้นให้มันสวยงามแบบตรงไหนมีสลัมตรงไหนมีการแบบอะไรที่มันดูไม่สวยงามดูไม่เจริญก็พยายามที่จะเคลียร์ทิ้งให้หมดอย่างในซีรีส์ที่เราก็จะเห็นว่าเขาเอาแผงขายปลาของป้าออกไปอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอย่างซีรีส์เรื่องที่เราเคยดูก็เรื่อง The Good Bad Mother นะคะอย่างตอนนั้นมันเป็นเรื่องของเล้าหมูมั้งแบบเล้าหมูไม่สวยก็แต่มันต้องเคลียร์ที่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนมีเลือดตกยางออกมีคนตายอะไรเงี้ยคือมันก็ค่อนข้างทำอย่างโหดร้ายมากๆเพื่อที่จะให้แบบภาพมันสวยพอชอนดูฮวานลงจากตำแหน่งเนี่ยประชาชนเกาหลีก็ได้เลือกตั้งจริงๆในรอบนานมากๆเพราะมันมีการรัฐประหารแล้วแก้รัฐธรรมนูญบ้าบอคอแตกอะไรมาหลายปีมากๆเกาหลีก็เลยดีใจที่ตัวเองจะได้เลือกตั้งนะคะเพราะว่าจะได้ใช้เสียงของตัวเองสักทีก็จะมีฉากตอนที่กึมยองจะนั่งรถกลับบ้านแบบนั่งรถกลับหอเพราะว่าพ่อขึ้นมาหาแล้วก็ตอนนั้นมันก็จะมีคนชูป้ายหาเสียงแบบเบอร์1เบอร์2อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือน่าจะเป็นช่วงประมาณ1987กึมยองน่าจะแบบปี1ปี2อะไรเงี้ยคือเป็นช่วงที่เขาเลือกตั้งกันแล้วมันก็จะมีซีนที่กวานชิกก็ถูกถามว่าคุณเลือกเบอร์อะไรคุณจะเลือกใครอะไรอย่างงี้เป็นช่วงที่คนกำลังตื่นเต้นกับการเลือกตั้งนะคะตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคนเกาหลีก็คือเอื่อมกับเผด็จการทหารมากๆพยายามยังไงก็ได้จะแบบเลือกรัฐบาลฝั่งประชาชนให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเหมือนมันเกิดเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์เครื่องบินตกผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสายลับเกาหลีเหนือมันก็เลยทำให้อยู่คนก็จากตอนแรกที่เลือกรัฐบาลประชาชนก็กลับมาสนที่ความมั่นคงของประเทศมากกว่าสุดท้ายแล้วคนที่ชนะการเลือกตั้งเนี้ยก็คือโนแทอูหรือว่าคนสนิทของชอนดูฮวานนั่นเองนะคะมันก็จะมีซีนตอนที่เห็นเลยว่าโอเคการเลือกตั้งเนี้ยโนแทอูได้ที่1นะคะตอนที่คึมยองไปส่งพ่อที่สถานีพอจบวาระของแก๊งทหารเนี่ยเข้าสู่การเลือกตั้งแหละมันไม่มีแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไปมันก็มีรัฐบาลฝั่งประชาชนขึ้นมาพอเขาขึ้นมาได้ปุ๊บก็เช็คบินชอนดูฮวานเช็คบินโนแทอูทันทีจะแบบมีการประหารชีวิตเลยแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนมีการลดหย่อนให้ติดคุกต่อชีวิตแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าชอนดูฮวานก็เหมือนเพิ่งตายไปปีที่แล้วหรือ2ปีอะไรอย่างงี้เองไม่นานนะคะคือเป็นคนที่เกาหลีเกลียดมากๆเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกาหลีใต้เขามีประกาศ
martial law คือมันเป็นครั้งแรกหลังจากล่าสุดก็คือตอนชอนดูฮวานซึ่งแบบ40 ปีมาแล้วอะมันไม่เคยมีเกิดขึ้นทุกคนก็คือแบบฮะงงกันหมดนะคะเพราะว่ามันดูขัดกับภาพลักษณ์ของเกาหลีที่ปัจจุบันห่างไกลจากพวกรัฐบาลทหารอะไรอย่างนี้มานานมากๆนะคะถัดมานะคะหัวข้อที่5แล้วเนาะมาพูดกันถึงบ้านของกึมยองในโซกันดีกว่าหรือว่าเราจะพูดถึงชีวิตเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงเมืองโซเนี่ยว่ามีชีวิตประมาณไหนบ้างที่อยู่เป็นยังไงบ้างนะคะตอนแรกเลยที่กึมยองย้ายเข้ามาเรียนที่โซเนาะก็เรียนที่มอโซถูกแม่ก็น่าจะอยู่ในหอพักนักศึกษาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหมือนไปต่อไม่ได้แบบตกสอบตกหรือว่าไม่ได้ทุนหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้คือไม่ได้อยู่แล้วในหอพักมันน่าจะต้องมีการแย่งชิงกันอะไรอย่างนี้เหมือนที่ไทยอะเนาะกึมยองก็ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะแต่ตอนที่กลับมาจากญี่ปุ่นกลับมาอยู่ที่โซเนี่ยกึมยองไปอยู่ในบ้านที่เรียกว่าฮาซุกจิบเนี่ยก็คือเหมือนเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านมีห้องว่างสำหรับให้นักศึกษาเข้ามาพักแต่ว่าคืออาศัยอยู่กับเจ้าของบ้านเลยนะแล้วเจ้าของบ้านก็จะมีอาหารให้บางที่ก็มีแม่บ้านมีคุณแม่บ้านคุณเจ้าของบ้านนี่แหละทำอาหารให้เราก็จะเห็นว่าเจ้าของบ้านของกึมยองค่อนข้างไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะคะแบบลูกเลิกอะไรอย่างเงี้ยฮาซุกจิบนะคะตอนที่เราไปเรียนที่เกาหลีก็มีโอกาสได้ไปอยู่แบบนี้เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ถึงกับไปทำอาหารให้แต่ว่าเขาก็จะมีไข่มีข้าวมีมาม่าให้มีรามยอนให้นะคะตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็คุ้มแล้วนะค่าห้องพักมันก็จะไม่ได้แพงมากเราก็รู้สึกว่ามันอยู่มีที่กว้างมากกว่าอยู่โกชิวอนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีความส่วนตัวมากนักอันเนี้ยถ้าเกิดใครเคยดูรีพลาย1994ก็จะเห็นว่ามันมีเด็กต่างจังหวัดจากหลายภาคของประเทศเนี่ยเขาเข้ามาอยู่รวมตัวกันนะคะก็สนุกมากๆสำหรับเรารีพลาย1994ก็เป็นซีรีส์เรื่องที่เราชอบมันก็จะมีฉากที่กึมยองเป็นลมอยู่ในห้องที่แอซุนตกใจมากๆแล้วก็รีบพาลูกไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วก็โทรหารถพยาบาลเนี่ยแหละว่าลูกสาวเหมือนสูดควันเข้าไปตอนที่กึมยองย้ายเข้ามาพื้นมันมีรอยอะไรบางอย่างคือพื้นมันมีรอยรั่วสมัยก่อนเวลาเกาหลีเขาจะทำให้พื้นอุ่นหรือว่าทำระบบฮีเตอร์ของเขาก่อนที่ปัจจุบันที่มันจะเป็นแบบปัจจุบันที่เราเคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าอนโดยเนี่ยหรือว่าระบบพื้นอุ่นเนี่ยเขาใช้วิธีเอาถ่านเข้าเตาแล้วก็เหมือนให้ควันมันมาทำความร้อนให้กับพื้นถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วช่วงหน้าก็อาจจะเคยเห็นไอ้ที่เป็นเหมือนบอยเลอร์ที่ปรับตรงผนังมันก็จะทำให้พื้นมันอุ่นๆขึ้นมาใช่ไหมคะอันเนี้ยเนี่ยแหละแต่ว่าในอดีตช่วงยุค80เขายังใช้เป็นถ่านอยู่ซึ่งถ่านแน่นอนว่ามันก็เกิดควันแล้วควันเนี่ยมันก็มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันแบบถ้าสูดเข้าไปโดยที่ไม่มีส่วนระบายอากาศออกไปมันก็อาจจะทำให้ตายได้หรือเขาเรียกว่ายอนทันก๊าซสึจุงดุเขาเรียกว่าอะไรควันถ่านก๊าซที่มันเกิดจากถ่านคือในอดีตเลยนะในอดีตบ้านแบบบ้านฮันนกแต่ก่อนมันจะมีเตาอยู่ตรงเนี้ยและไอ้เตาเนี้ยคือถ่านเนี่ยมันใช้2อย่างคือ1ทำความร้อนให้กับพื้นแล้วก็2ทำอาหารไปด้วยนะคะมันถือว่าเป็นนวัตกรรมประมาณหนึ่งของในยุคก่อนเนาะคือพื้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่พื้นธรรมดามันก็จะมีความแบบลาดเอียงขึ้นไปนิดนึงแล้วพอควันมันผ่านระหว่างที่มันผ่านมันก็จะทำให้พื้นบ้านมันอุ่นขึ้นแล้วควันมันก็จะถูกส่งขึ้นไปที่ท่อข้างบนนะคะอันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมอนโดยของเกาหลีนะแล้วพัฒนามาในยุคที่แบบเป็นบ้านเดี่ยวขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ยังใช้คล้ายๆวิธีเดิมอยู่แต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดมันมีรอยรั่วที่พื้นไอ้ควันเนี่ยมันก็อาจจะแบบเข้ามาในบ้านแล้วถ้าเกิดไม่ได้เปิดประตูห้องนอนซึ่งถ้ามันเป็นหน้าหนาวใครจะเปิดประตูห้องนอนถูกไหมใครจะเปิดหน้าต่างนอนมันก็หนาวอยู่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดควันมันสูดควันเข้าไปโดยไม่รู้ตัวระหว่างนอนแล้วก็อาจจะแบบไหลตายไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งอันตรายมากแล้วเราไปหามาว่าในยุคนั้นเขาก็จะมีแคมเปญรัฐบาลเขาก็จะมีแคมเปญให้คนเจาะรูหน้าต่างต่างๆเพื่อให้แบบว่าป้องกันการที่อาจจะแบบถูกไหลตายจากการสูดควันก๊าซเข้าไปอ่านมาคือมีคนตายเยอะมากจากเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นไปปัจจุบันมันก็เลยไม่ได้ใช้เจ้าถ่านนี่แล้วนะเขาใช้เป็นวิธีเหมือนใช้น้ำร้อนแทนแล้วก็เดินเส้นน้ำร้อนที่พื้นมันก็จะทำให้เกิดระบบความร้อนขึ้นแล้วมันก็จะไม่เกิดปัญหาของควันนี้ขึ้นแล้วนะคะบ้านหลังถัดมาของกึมยองน่าจะหลังจากเรียนจบนะคือมันจะเป็นบ้านลักษณะพันจีฮาหรือว่าบ้านกึ่งใต้ดินที่เหมือนแอซุนพอมาจากบ้านลูกแล้วก็พูดกับกวนชิกว่าไม่สบายใจเลยทำไมคนโซต้องสร้างบ้านใต้ดินด้วยพันจีฮามันแปลว่ากึ่งใต้ดินเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้จมลงไปใต้ดินสุดเนาะมันก็จะยังมีหน้าต่างเล็กๆอยู่ที่เหมือนกึมยองพยายามไปปิดช่วงนั้นช่วงยุค80 90เนี่ยคือมันมีบ้านเดี่ยวเยอะแต่ก่อนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันก็ยังมีความคุกรุ่นมากกว่านี้เขาก็เลยเหมือนมีการสนับสนุนว่าให้สร้างห้องใต้ดินเอาไว้เพื่อเป็นบังเกอร์อาจจะเกิดเหตุเป็นข้อห้ามนะว่าห้าม
ห้ามให้คนมาเช่าอยู่นะมันยังไม่ถูกกฎหมายแต่ว่าทีนี้พอเกาหลีเหมือนเกิดวิกฤตด้านที่อยู่ไม่พออะไรเงี้ยเขาก็เลยโอเคอนุญาตให้บ้านใต้กึ่งใต้ดินพันจีฮาเป็นที่พักอาศัยได้นะคะแต่ทีนี้ล่าสุดมันมีตอนที่เกาหลีใต้ที่น้ำท่วมที่คังนำประมาณปี2022-3 ปีที่แล้วเนี้ยใช่ไหมคะบ้านกึ่งใต้ดินเนี่ยมันพอน้ำท่วมอ่ะมันก็ระบายน้ำไม่ทันแล้วคนที่อยู่ในบ้านนะมันก็ออกมาไม่ทันทำให้มันมีเหตุการณ์อุบัติเหตุมีคนตายอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาอีกว่าไอ้บ้านกึ่งใต้ดินเนี่ยมันยังโอเคอยู่ไหมในปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะต่อมานะคะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ช่วงที่มันจะมีซีนที่คึมยองเดินกับบ้านพักเดินกับฮาซุกจิบเนี่ยจิตรกรนักวาดรูปคนนั้นที่เขาชอบมาส่งคึมยองที่บ้านมันก็จะมีโปสเตอร์ตามทางเดินใช่ไหมคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นโปสเตอร์ตามหาคนร้ายแล้วก็ตอนนั้นมันก็จะอิงไปกับช่วงที่แอซุนก็คือเป็นห่วงลูกมากลูกเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนั้นเกาหลีมันมีเหตุการณ์คดีฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้นอยู่นะคะก็คือฆาตกรรมต่อเนื่องฮวาซองหลายคนอาจจะเคยได้ยินจากหนังหรือว่าซีรีส์หลายเรื่องมากๆอย่าง Memories of Murder ของพงจุนโฮนะมี Signal มี Through the Darkness อะไรเงี้ยที่เอาคดีฆาตกรรมต่อเนื่องฮวาซองเนี่ยมาเล่นคือตอนนั้นเขาก็เหมือนตามหาพยายามจับนี่แหละคือมันมีเหยื่อเป็น10 คนเลยรูปโปสเตอร์ที่แปะอยู่ก็จะเป็นรูปวาดภาพเหมือนของฆาตกรคนนั้นนะคะความน่าตกใจของคดีนี้เนี่ยเขาเพิ่งรู้ตัวคนร้ายอันนี้คือเหตุการณ์ตั้งแต่ปีแบบ1986ถึง1991นะเป็นช่วงที่มีคนตายจากฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยประมาณ30 ปี30 กว่าปีที่แล้วใช่ไหมมันเพิ่งมีการระบุตัวฆาตกรจริงๆได้เมื่อปี2020ที่ผ่านมา5 ปีนี้เองนะคะวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆนวัตกรรมมันพัฒนาแล้วมันเลยทำให้เหมือนมีการแบบพิสูจน์ DNA ได้มันเลยเพิ่งเจอตัวจริงทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันมีคนที่เขาจับคนร้ายได้แล้วแต่คนร้ายนั้นเป็นแพะไม่ใช่คนร้ายจริงๆซึ่งคนร้ายคนเนี้ยถูกจับเป็นแพะขังคุกถึง20 ปีคือถูกจับตั้งแต่หนุ่มจนออกมาก็คือแก่แล้วแล้วเขาก็มายอมรับกันว่าตำรวจนายกก่อนก็คือใช้กำลังเพื่อที่จะให้คนเนี้ยนายยุนเนี่ยยอมรับออกมาว่าเป็นฆาตกรที่ตัวเองไม่ได้ทำเพื่อที่จะได้จบคดีนี้แล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองมันจะได้สงบลงซึ่งเขาก็คือถูกขังทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนผิดถึง20 กว่าปีโหทุกคนลองจินตนาการดูดิว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไงพอระบุตัวได้แล้วเนี่ยฆาตกรคนนี้ชื่อว่าอีชุนแจนะคะตอนที่ระบุตัวได้ไปเจอว่าอีชุนแจก็คืออยู่ในคุกเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ในคุกจากคดีอื่นเป็นคดีที่ฆ่าน้องสะใภ้ตัวเองเมื่อปี1994นะคือไม่ได้คือโดนขังคุกเหมือนกันแต่ไม่ได้โดนขังคุกจากคดีฆาตกรรมต่อเนื่องฮวาซองแต่ว่าเป็นว่าตอนนี้ก็คลี่คลายแล้วนะคะว่าใครเป็นคนทำเกรดต่อมาก็จะเป็นภาพรวมๆเกี่ยวกับถ้าเกิดใครที่รู้ภาษาเกาหลีก็น่าจะดูซีรีส์เรื่องนี้สนุกขึ้นประมาณนึงนะคะอย่างจุดที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วในซีรีส์มันอาจจะไม่ได้แปลให้เราตรงตัวขนาดนั้นก็คือเรื่องชื่อของลูกแอซุน3 คนนะคะก็คือกึมยองอึนมยองทงมยองคึมอึนดงมันก็คือทองเงินทองแดงนั่นเองน่ารักมากแล้วมันอาจจะเหมือนจะพูดว่าต่อให้ควอนชิกจะไม่ได้เหรียญทองนักว่ายน้ำแต่ว่าควอนชิกก็มีเหรียญทองที่เป็นกึมยองเป็นลูกสาวคนนี้มานะหรือว่าคำที่เขียนบนเรือแบบคึมอึนดงอะไรเงี้ยมันมีความน่ารักมากมันไปโยงขำๆกับไอยูเหมือนกันเพราะไอยูชื่อจริงเขาคืออีจีอึนใช่ไหมอึนพยางค์เนี่ยมันก็คือไอคำว่าเงินตรงกลางเนี่ยก็เลยจะมีเหมือนชื่ออีก2 ชื่อที่ไอยูชอบมาเล่นเหมือนเป็นแบบอีกตัวตนหนึ่งก็คืออีจีกึมอีจีกึมอีจีอึนอีจีดงนั่นเองนะอีจีกึมมันเป็นชื่อเพลงของไอยูเพลงหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นชื่อ IG ของไอยูคือเป็นชื่อ IG ภาษาอังกฤษที่เป็นพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีแต่ว่าไม่เปลี่ยนแป้นเปลี่ยนไปให้แป้นมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่มันก็เลยเหมือนเป็นแบบคำแปลกๆแล้วก็มีแบบอีจีดงที่เป็นเหมือนอีกตัวตนหนึ่งของไอยูอะไรเงี้ยอันนี้มันบังเอิญพอดีน่ารักดีนะคะอีกซีนนึงที่คิดได้ก็คือเรื่องแอซุนวิ่งตามเรือของกวานชิกที่ก่อนควานชิกจะนั่งเรือเข้าเมืองไปมันจะมีคำพูดตอนนั้นว่าถ้าเกิดเธอไม่วิ่งแล้วถ้าเกิดเขาไม่กระโดดลงน้ำมามันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประเด็นคือคำว่ากระโดดกับคำว่าวิ่งภาษาเกาหลีมันเป็นคำเดียวกันก็คือคำว่าตีดะมันแปลได้2 อย่างซึ่งเขาก็เลยเอามาเล่นคำประมาณว่าถ้าเกิด2 คนนี้ไม่ตีดะล่ะถ้าเกิด2 คนนี้ไม่วิ่งถ้าคนนี้ไม่วิ่งถ้าแอซุนไม่วิ่งถ้ากวานชิกไม่โดดน้ำมันจะเป็นยังไงคือคำมันเอามาเล่นคำแบบเป็นคำเดียวกันแต่คนละความหมายอะไรเงี้ยอีกอันนึงอันสุดท้ายนะคะตอนที่เมียใหม่ของพ่อเลี้ยงแอซุนเมียใหม่ของพ่อเลี้ยงแอซุนที่เขาแอบมาจ่ายค่าห้องเช่าให้แอซุนแล้วตอนที่คุณลุงเจ้าของบ้านคุณปู่เจ้าของบ้าน
เอามาให้แล้วแอซุนก็ถามว่าใครมาจ่ายให้ใช่ไหมเขาบอกว่าคนชื่อโดฮีจองแต่จริงๆแล้วอ่ะคือคุณปู่อ่ะหูไม่ดีแล้วตอนที่เมียใหม่ของพ่อเลี้ยงแอซุนอ่ะเอาเงินมาให้อ่ะเขาอยากจะบอกว่ามันเป็นโทอีจอกชังฮักกึมโทอีจอกมันแปลว่าความเหมือนความชอบธรรมความมีศีลธรรมจังฮักกึมก็คือ scholarship อ่ะทุนเป็นทุนให้เพื่อความชอบธรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณปู่อ่ะโทอีจอกเป็นฟังเป็นโทฮีจองซึ่งโทฮีจองอ่ะมันก็เหมือนเป็นชื่อผู้หญิงทั่วไปทำให้แอซุนตอนที่รับมาก็งงว่าโทฮีจองคือใครเป็นกิ๊กควันชิกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาเขียนผิดนั่นเองจริงๆอยากจะเขียนว่าโทอีจอกที่แปลว่าแบบความมีศีลธรรมจริงๆมันมีอีกหลายเกร็ดมากๆที่แบบอยากจะพูดถึงแต่ว่าคือมันเยอะมากกลัวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปมันจะมีตอนที่ทุกคนอยู่ในร้านเหมือนร้านอาหารของคุณป้า3คนคุณป้าแฮนยอ3คนใช่ไหมคะแล้วเขาก็ดูทีวีกันมันก็จะมีรายการซึ่งรายการเพลงที่เปิดอยู่แล้วแอซุนก็ไปปิดใช่ไหมฉากเนี่ยจะขึ้นให้ดูนะมันก็คือรายการคาโยมูเดกาโยสเตทกาโยมันจะแปลเหมือนเพลงแปลว่าเพลงแบบเพลงในกระแสเพลงป๊อปเพลงอะไรเงี้ยมันเป็นรายการเพลงที่มีมาตั้งแต่ปี1985ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะคือมีมานานมากแล้ว40 ปีได้แหละมันจะเป็นรายการเพลงที่เหมือนเอาเพลงเก่าเพื่อที่จะให้คนวัยกลางคนอะได้แบบเอนจอยได้หวนถึงอดีตอะไรอย่างนี้ได้นอสทาเจียแต่ว่าความน่าสนใจของมันคือแล้วรายการนี้มันดังมากๆดังขนาดที่เกาหลีเหนือยังแอบฟังอะเพราะแต่ก่อนมันเปิดในวิทยุมันก็แบบแอบหมุนฟังได้นะคะคายูมูเดแต่ที่น่าสนใจก็คือ EP 1899เนี่ยไอยูกับโบกอมนะคะก็ไปออกที่รายการคายูมูเดะเพื่อที่จะโปรโมทซีรีส์ When Life Gives You Tangerines นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ดูไปดูนะมันน่ารักมากแล้วดูแล้วแบบมันช่างสวยงามอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องแบบประเด็นความชายเป็นใหญ่เพราะคนในบ้านเขาก็มีคนที่ค่อนข้างหัวอนุรักษ์ในปริมาณที่ยังเยอะอยู่มันก็เกิดเรื่องนี้กับผู้หญิงในทุกยุคทุกสมัยซึ่งถามว่าในยุคก่อนมันก็คงหนักหนายิ่งกว่ายุคนี้นะคะเราก็คงเห็นแล้วแหละจากซีนที่โอเคตอนที่คืมยองไปดูตัวเนี้ยหนักเลยเราก็เห็นเลยว่าโอ้โหแม่ยังไม่ได้แต่งเลยนะแต่ว่าเตรียมแล้วว่าจะให้ต้องออกจากงานมาดูแลบ้านต้องทำงานบ้านได้ต้องอะไรเงี้ยนี่เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหมันขนาดไหนนะคะแต่ว่ามันก็จะมีซีนเล็กๆเป็นภาพที่เราให้เราเห็นอย่างตอนที่คือเราจะสังเกตว่าช่วงแรกๆอ่ะมันชอบซูมมาที่รองเท้าของแอซุนหรือว่ารองเท้าคนในบ้านตรงทางหน้าบ้านทางเข้าบ้านใช่ไหมคะเก๋ว่ามันมีแบบเหมือนเป็นก้อนขั้นบันไดหินอ่ะก่อนขึ้นบ้านมันจะมีซีนนึงที่เหมือนแอซุนถอดรองเท้าวางไว้บนหินนั้นน่ะแต่เหมือนคุณย่าปลาถั่วแดงอ่ะก็ไปหยิบรองเท้าแอซุนมาวางไว้ข้างล่างเพราะว่าไอ้ขั้นนั้นน่ะมันเป็นขั้นที่เอาไว้ให้สำหรับผู้ชายหรือว่าคนที่แบบเป็นใหญ่ของบ้านอย่างคุณย่าอะไรเงี้ยจะวางได้คือแอซุนเป็นชั้นต่ำต้อยของบ้านเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเอารองเท้าวางบนขั้นแล้วแบบตอนเห็นซีนนั้นก็แบบเก็บทุกเม็ดจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันไม่มีสักวินาทีไหนที่จะปล่อยผ่านกันไปเลยใช่ไหมมันเยอะมากคือพูดทั้งวันก็ไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคัดมาให้ทุกคนประมาณนึงนะนี่ขนาดคัดแล้วนะ นะคะวันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆที่ทุกคนดูแล้วจะทำให้ดูซีรีส์สนุกขึ้นนะคะก็จบเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวใครสงสัยตรงไหนหรือใครจับอะไรประเด็นตรงไหนได้กันเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะคะเผื่อแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้กันด้วยนะจะได้ดูซีรีส์สนุกไปเท่าๆกันเนาะก็ใครชอบเกาแล้วเนื้อพอดแคสต์นะคะใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการเจาะลึกซีรีส์นะคะหรือว่าใครชอบคอนเทนต์ที่แบบว่าเจาะลึกไปยังวัฒนธรรมของเกาหลีประวัติศาสตร์เกาหลีต่างๆพูดถึงเนื้อเรื่องเจาะลึกเกี่ยวกับทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งเนื้อเพลงทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีไปด้วยนะคะใครชอบแล้วก็สนใจคอนเทนต์ของเกาแล้วเนื้อนะคะก็อยากให้ทุกคนกด Subscribe ให้ช่องกันด้วยนะคะตรงนี้เลยจิ้มเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปถัดไปของเรานะคะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะให้เพื่อนๆที่แบบว่าดูซีรีส์เรื่องนี้แบบว่าได้แบบรู้ข้อมูลเชิงลึกไปด้วยกันเนาะจะได้เขาเรียกว่าอะไรดูซีรีส์ให้มีประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดใครอยากติดตามทางโซเชียลมีเดียนะคะก็มี Twitter นะคะเกาเล่าเนื้อ GAOLAONEUA นะคะไปฟอลกันได้เลยก็จะมีพูดถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับซีรีส์ที่เราดูแล้วก็เป็นข้อมูลสั้นๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครสนใจอยากอ่านหวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกาเล่าเนื้อพอดแคสต์นะคะเรียนรู้ภาษาและทำความเข้าใจชีวิตผ่านเนื้อเพลงและเนื้อเรื่องที่เราเลือกมากันค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ